สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกันนะครับก็วันนี้ผมมีเครื่อง Adder นะครับเข้ามาอีก1ตัวนะครับก็เป็นตัวสีส้มนะครับที่ผมเคยลงคลิปสั้นไปแล้วนะครับอันนี้นะครับการออกแบบของ Adder เครื่องจีนนะครับก็ที่ผมเสียบเกจอยู่นะครับตัวนี้เป็นทางด้านไฮนะครับที่ว่ามันจะไม่มีตัวชาร์จน้ำยาทางด้านโลนะครับของเดิมเนี่ยไม่มีมันก็ไม่สามารถที่จะชาร์จน้ำยาเข้าไปได้นะครับคือชาร์จได้นะครับแต่ว่าจะต้องชาร์จในตอนที่เครื่องหยุดนะครับแล้วก็เปิดเครื่องใหม่นะครับมันก็ไม่สะดวกกับการทำงานนะครับอันนี้ผมก็เลยทำการใส่ตัวหัวสอนนะครับทางด้านโลไปให้นะครับแล้วก็มีการเปลี่ยนเกจหน้าเครื่องนะครับเพราะว่าเกจหน้าเครื่องของเดิมเนี่ยมันชำรุดแล้วนะฮะแล้วก็จะมีตัวแคปทิวนะครับที่สาเหตุที่ต้องเปลี่ยนตัวแคปทิวนะครับเพราะว่าตอนเครื่องเดินเนี่ยแรงดันทางด้านโลนะครับมันต่ำมากนะครับมันไปติดลบ20องศาเลยนะครับแล้วก็แรงดันทางด้านไฮเนี่ยมันขึ้นไปที่250แล้วพัดลมก็หยุดการทำงานนะครับพัดลมหยุดการทำงานจริงแต่ว่าตัวท่อขากลับนะครับเป็นน้ำแข็งนะครับมันก็เลยทำให้ตัว pressure switch เนี่ยไม่สั่งให้พัดลมทำงานนะครับทีนี้ผมก็เลยสันนิษฐานว่าอาการนี้น่าจะเป็นจากตัวแคปทิวมันตันนะครับและของเดิมเนี่ยของเขาก็ไม่มีตัวสำคัญด้วยนะครับก็คือตัวฟิลเตอร์ไดเออร์นะครับตัวนั้นไม่มีทีนี้ผมก็เลยทำการใส่ไปให้กับทางลูกค้าไปแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูที่เครื่องกันเลยนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับนี่นะครับอย่างที่ผมบอกนะครับว่าตอนแรกนะครับท่อเส้นนี้นะครับเขาจะลงมาที่ตัวคอมเลยนะครับขากลับเลยทีนี้ผมก็เลยใส่3ทางแล้วก็ต่อหัวสอนนะครับเพื่อที่ว่าจะได้ชาร์จน้ำยาแล้วก็วัดแรงดันทางด้านขากลับได้ด้วยนะครับแล้วก็มีท่อสีแดงนะครับท่อสีแดงเนี่ยก็จะเป็นทางท่อที่อัดออกนะครับตัวนี้เป็นท่ออัดออกเป็นท่อไฮนั่นเองนะครับอันนี้ไว้วัดแรงดันทางด้านไฮนะครับของเดิมก็จะมีแค่ท่อตัวนี้ตัวเดียวนะครับตัวพัดลมผมก็ทำการเปลี่ยนแบริ่งนะครับของเดิมมันดังนะครับเป็นแบริ่งตัวนี้นะครับผมก็ทำการเปลี่ยนให้กับทางลูกค้าไปเลยนะครับมีเกจหน้าเครื่องนะครับตัวนี้เป็นเกจปีกนะครับตัวนี้2 นิ้วครึ่งนะฮะเปลี่ยนแคปทิวนะครับนี่นะฮะเป็นแคปทิวตัวนี้แล้วก็ใส่ตัวฟิลเตอร์ไดเออร์นะครับตัวนี้ตัวที่ช่วยเรื่องความสะอาดนะครับความแห้งนะครับของระบบน้ำยาแอร์นะครับตัวนี้ของเดิมไม่มีนะครับจะเป็นท่อที่ออกจากตัวคอนเดนเซอร์มาเลยนะครับแล้วก็ขึ้นมาแล้วก็ฉีดเข้านี่คอยเย็นเลยนะครับครั้งแรกนะครับที่ว่าแรงดันทางด้านโลนะครับมันติดลบ20องศานะครับพอมันติดลบ20องศาเนี่ยท่อขากลับเส้นนี้นะครับมันจะเป็นน้ำแข็งนะครับแล้วก็ตัวกระป๋อตัวนี้นะครับเป็นตัววัดอุณหภูมินะครับมาจากตัว pressure switch นะครับpressure switch ตัวนี้จะไม่ใช้แรงดันน้ำยาเป็นตัวควบคุมนะครับจะใช้เป็นอุณหภูมิของท่อขากลับเส้นนี้นะครับเป็นตัวควบคุมนะครับว่าจะให้ตัดต่อเมื่อไหร่นะครับถ้ามันเย็นมากๆนะครับท่อขากลับมันก็จะสั่งให้ pressure switch หยุดการทำงานนะครับแล้วก็พัดลมก็จะหยุดนะครับแล้วก็จะทำให้แรงดันทางด้านโลเนี่ยมีอุณหภูมิสูงขึ้นพอมีอุณหภูมิสูงขึ้นนะครับท่อไม่เป็นน้ำแข็งตัว pressure switch ก็อาจจะทำงานนะครับแล้วก็สั่งให้พัดลมทำงานนะครับอันนี้ก็เป็นการทำงานของแอร์ตัวนี้นะครับโอเคเราต่อแหล่งจ่ายไฟให้เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะทำการเทสเครื่องนะครับอันนี้ก็แว็กคัมเติมน้ำยาเข้าไปในระบบสักหน่อยหนึ่งแล้วนะครับประมาณ40ปอนด์แล้วนะครับโอเคตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะทำการเทสเครื่องแล้วนะครับก็เปิดแหล่งจ่ายมาเลยครับเดี๋ยวดูก่อนนะครับว่าปิดสวิตช์หรือยังพอเปิดสวิตช์เสร็จปุ๊บเนี่ยพัดลมจะทำงานก่อนนะฮะโอเคเริ่มโอเคแรงดันทางด้านโลนะครับลงต่ำมานะครับแรงดันทางด้านโลนะครับเราก็เติมมานะครับให้มันอยู่ที่สักประมาณ60นะครับเกจอยู่ที่40ปอนด์นะครับต้องเติมเข้าไปอีกนะครับทางด้านขากลับนะครับมันเป็นน้ำแข็งนะครับนี้แรงดันโลอยู่ที่40นะครับเดี๋ยวเราจะเติมไปอีกครับพอเราเติมน้ำยานะครับขึ้นมานะครับตรงนี้นะครับน้ำแข็งมันก็จะหายไปนะครับตอนนี้แรงดันก็ยังอยู่ที่ประมาณ50นะครับก็ยังไม่พอนะครับเดี๋ยวจะต้องเติมไปถึง60นะครับอันนี้ค่อยๆชาร์จไปเรื่อยๆนะครับพอมันเริ่มเป็นน้ำแข็งนะครับแล้วก็ดูแรงดันเป็นส่วนประกอบนะครับแล้วก็ดูกระแสเป็นส่วนประกอบด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นกระแสรวมนะครับรวมกับตัวพัดลมด้วยนะครับพัดลมก็จะกินกระแสอยู่ประมาณ 0.3 0.4 นะครับตอนแรกพัดลมเนี่ยดังมากนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูคลิปตอนแรกนะครับที่ผมได้เทสเครื่องไว้นะฮะ 2.7 แอมป์นะครับพอ
เป็นน้ำแข็งนะครับเราก็ชาร์จน้ำยาเข้าไปอีกนะครับกระแสเนี่ยก็ต้องดูที่ตัวคอมนะครับว่าคอมเนี่ยเป็นรุ่นอะไรนะครับแล้วก็กินกระแสอยู่ที่เท่าไหร่กี่ BTU นะครับอันนี้ก็แล้วแต่รุ่นนะครับก็ผมก็จะบอกไม่ได้ทั้งหมดนะครับว่าแต่ละรุ่นกินกระแสเท่าไหร่นะครับต้องดูใน Data Sheet ของเขานะครับดูในใบคู่มือนะครับลองยิงดูนะครับขากลับเนี่ยอุณหภูมิอยู่ที่5นะครับทางด้านอัดออกอยู่34นะครับหัวคอมอยู่ที่40นะครับอุณหภูมิอยู่ที่40ก็อุ่นๆนะครับพอเครื่องรันไปได้ในระยะหนึ่งนะครับท่อขากลับนะครับท่อเส้นนี้นะครับไม่เป็นน้ำแข็งแล้วเนี่ยก็จะปล่อยทิ้งไว้เลยนะครับให้มันเดินทิ้งไว้ประมาณสักชั่วโมงนึงนะครับถ้าเครื่องไม่มีปัญหาอะไรเลยเนี่ยมันก็จะเดินอยู่ประมาณนี้ครับก็จะไม่มีน้ำแข็งเกาะเครื่องก็ไม่หยุดนะครับโอเวอร์โหลดไม่ตัดแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างในระบบเดินได้เราก็จะหยุดนะครับแล้วก็ประกอบเครื่องนะครับอันนี้แรงดันในเกจนะครับอยู่ที่58นะครับอันนี้ก็ประมาณ50นะครับเกจหน้าเครื่องมันจะดิฟกันอยู่นิดหน่อยนะครับเพราะว่าตัวเกจเนี่ยจะวัดทางฉีดขาเข้านะครับตัวเกจของผมนะครับจะวัดทางด้านขากลับนะครับตัวนี้นะครับก็มีน้ำแข็งเกาะนิดหน่อยนะครับตรงนี้เดี๋ยวเราจะต้องหุ้มท่อนะครับพอมันใกล้จะเย็นนะครับชาร์จน้ำยาเข้าแล้วก็หยุดชาร์จแล้วก็หยุดนะครับไม่อย่าไปชาร์จยาวๆทีเดียวนะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันจะทำให้คอมเสียงดังนะครับเพราะว่าถ้าคอมทำงานหนักเกินไปนะครับมันก็จะเสียงดังนะครับจุดสังเกตก็ให้ดูทางขากลับนะครับพยายามอย่าให้มันเป็นน้ำแข็งนะครับเพราะว่าถ้าเป็นน้ำแข็งเนี่ยมันจะมีในส่วนของคอยเย็นนะครับในชุดในคอยเย็นเนี่ยมันจะเป็นน้ำแข็งด้วยนะครับพอมันมีน้ำแข็งเกาะที่บริเวณด้านข้างท่อใช่ไหมครับมันก็จะน้ำแข็งมันจะขยายตัวนะครับพอขยายตัวมันจะไปเบียดท่อต่างๆนะครับทำให้ท่อมันขยับนะครับแล้วในจุดต่อต่างๆนะครับหรือว่าตรงโค้งนะครับในท่อในคอยเย็นนะครับมันก็จะมีการขยับก็อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้คอยเย็นมันรั่วได้นะครับตอนนี้นะครับผมก็ปล่อยทิ้งไปก่อนนะครับถ้าตรงนี้ขากลับนะครับไม่เป็นน้ำแข็งนะครับเราก็ถือว่าใช้ได้นะครับนี่นะครับก็จะเป็นตอนที่พัดลมหยุดนะครับก็จะมีน้ำแข็งเกาะนิดหน่อยนะครับแต่พอพัดลมหยุดแล้วเนี่ยเดี๋ยวน้ำแข็งท่อขากลับนะครับมันจะหายไปนะครับค่อยๆหายไปนะครับก็มาดูแรงดันทางด้านโลด้านไฮนะครับด้านโลก็ด้านโลนะครับอยู่ที่ประมาณ60นะครับทางด้านไฮนะครับตอนนี้อยู่ที่240แล้วนะครับเดี๋ยวขึ้นไปประมาณสัก260 270นะครับพัดลมก็จะทำงานนะครับตัวนี้นะครับนี่เห็นไหมครับละลายไปแล้วนี่ละลายไปเรื่อยๆนะครับถ้ามีโหลดนะครับก็คือมีลมวิ่งเข้ามาในคอยเย็นนะครับตัวเกจทางด้านโลเนี่ยจะขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับประมาณ5ปอนด์10ปอนด์แล้วแต่ลมมันร้อนแค่ไหนนะครับส่วนตรงอื่นนะครับก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับเครื่องก็ใช้งานได้ปกติตัวแคปทิวอุ่นๆครับแล้วก็ออกมาตรงนี้ก็ฉีดได้ดีเลยนะครับนี่นะครับแรงดันขึ้นมาที่60เลยนะครับตอนนี้พัดลมทำงานนะครับพัดลมทำงานที่ไฮ260นะครับเกือบ270นะครับแล้วก็โลเนี่ยจะอยู่65นะครับพัดลมก็เริ่มทำงานนะครับพอพัดลมทำงานเนี่ยจะไปอีกสักระยะหนึ่งนะครับตัวท่อขากลับก็จะเริ่มเป็นน้ำแข็งนะครับแรงดันทางด้านไฮนะครับก็ลงมาเรื่อยๆนะครับตอนนี้ลงต่ำมาเหลืออยู่ที่230แล้วนะครับทางด้านโลก็อยู่ที่60นะครับนี่นะครับตรงกระป๋องตรงนี้นะครับก็คือ pressure switch ตัวนั้นจะเป็นตัวจับนะครับเมื่อสักครู่นะครับตัว pressure switch เนี่ยผมปรับตรงนี้ไปนะครับปรับตรงด้านหลังนี้ไปนะครับเพราะว่าไม่แน่ใจว่าช่างคนก่อนเนี่ยเขาได้ตั้งไว้ยังไงนะครับเพราะว่าแรงดันมันต่ำมากนะครับแล้วก็พัดลมมันไม่ยอมหยุดนะครับก็ทำให้ท่อเส้นนี้นะครับเป็นน้ำแข็งหมดเลยนะครับพอเป็นน้ำแข็งหมดเนี่ยมันก็ทำให้แรงดันทางด้านโลเนี่ยต่ำมากนะครับแล้วพัดลมก็ไม่หยุดสักทีนะครับผมเลยต้องมาตั้ง pressure switch นะครับให้มันขึ้นมาอีกนะครับเนี่ย pressure switch หยุดการทำงานแล้วนะครับเรามาดูท่อนะครับท่อเส้นนี้จะเริ่มมีน้ำแข็งเป็นเกาะเล็กๆนะครับไม่เยอะเท่าไหร่นะครับเป็นแค่บางๆนะครับถ้าเราหุ้มฉนวนไอโซเลตตัวนี้ไปแล้วนะครับมันก็จะไม่มีนะครับเดี๋ยวเราฉีกตัวฉนวนดูนะครับภายในฉนวนเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีนะครับเห็นไหมครับภายในฉนวนเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีน้ำแข็งนะครับเพราะไม่ได้สัมผัสอากาศโดยตรงนะครับเดี๋ยวก็จะทำการหุ้มท่อนะครับอีก1ทีนะครับตอนนี้นะครับก็เทสเครื่องเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเหลือแค่หุ้มท่อนะครับเก็บงานนิดหน่อยนะครับพวกสายไฟแล้วก็สายเส้นนี้นะครับอันนี้เดี๋ยวจะต่อออโตเดนนะครับพอดีมันมีออโตเดนผมถอดไว้นะครับ
เพราะว่ามันจะต้องปิดฝาเครื่องก่อนนะครับแล้วก็ใส่ออโตเดนเข้าไปทีหลังนะครับหุ้มฉนวนหุ้มท่อนะครับเก็บงานให้เรียบร้อยประกอบเครื่องส่งให้กับทางลูกค้านะครับแล้วเดี๋ยวจะมีตัวนู้นนะครับตัวสีน้ำเงินนู่นเลยครับไอ้ตัวนั้นก็คือปลาพร้อมกับตัวนี้นะครับเดี๋ยวจะเปลี่ยนอะไหล่นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับช่วงบ่ายเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนอะไหล่ตัวปั๊มลมกันนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าการเปลี่ยนอะไหล่ปั๊มลม10แรงเนี่ยทำกันยังไงอันนี้เดี๋ยวทำให้ดูทุกขั้นตอนเลยนะครับตั้งแต่เริ่มยันจบเลยนะครับเดี๋ยวอัดยาวๆเลยครับโอเคตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ